ใช่ไหมคือรักที่เรานี่ใช่ไหมคือคนที่ตามหาผ่านคืนนั้นใหม่บอนชอนหมูทอดเกาหลีแป้งบางกรอบเนื้อนุ่มฉ่ำในความอร่อยใหม่จากบอนชอนที่ทุกคนต้องลองแผนมันคืออะไรวะ กูก็จะทำให้เขาไว้ใจ แล้วก็ลวงความลับจากเขาไง เอาจริงก็สบายใจอยู่แล้วครับใช่คือเล่นกับฟอสแบบบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าจังหวะนี้เป็นยังไงจังหวะนี้เป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับใช่ก็สบายใจที่จะเล่นด้วยกันอยู่แล้วปกติ แต่ว่าความยากขึ้นมาเลยโจทย์ที่พี่เติ้ลให้มาเลยคือพี่เติ้ลบอกว่าบุ๊กกับฟอสอะเล่นด้วยกันรู้กันซิงค์กันจนออโต้ สิ่งที่ยากบุ๊กว่ามันน่าจะคือนั่นแหละที่เราเล่นด้วยกันบ่อยแล้วมันกลายเป็นว่าพี่เติ้ลเขาไม่อยากได้เขาอยากได้อะไรที่มันดูเรียวกว่านั้นนะครับดูเหมือนไม่รู้จักกันมาก่อนจริงๆอะไรเงี้ยก็ต้องปรับกันช่วงแรกเลยครับเขาจะไม่สามารถไปถึงจุดของเขาที่จะไปต่อได้เลยถ้าฟอสไม่สามารถเป็นผู้ชายที่มันอบอุ่นที่มันน่ารักต้องมองว่านี่คือแฟนอ่ะไม่รู้แหละยังไงก็ได้มันต้องไปให้ถึงยังไงก็ได้ไม่อย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้อยู่จุดกันอย่างเงี้ยไม่ได้สำหรับเรื่องนี้มันต้องทะนุถนอมกันละมุนละไมเข้าใจป่ะพี่เขาเป็นธรรมชาติมากๆค่ะพี่บุ๊กเวลาเล่นซีนดราม่าหรือว่าต้องร้องไห้ที่เข้ากับพี่ฟอสก็แบบเอ้ยก่อนหน่อยที่สองคนเวลาจุดอินด้วยกันหนูรู้สึกว่าน่ารักตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าซีนเลยเคมีเรื่องนี้หรออาจจะเป็นในเวที่แบบมันโตขึ้นเพราะว่าแบบในเรื่องที่ผ่านมาก็จะเป็นเท่าที่เราเห็นก็อย่างที่บอกก็เป็นแนวแบบมหาลัยมีความแบบกุ๊กกิ๊กมีซีนหวานอะไรกันเยอะอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ก็มีความแซ่บแล้วก็จริงๆด้วยตัวเนื้อเรื่องมันแอบดราม่าแล้วก็มีความแบบซีเรียสนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบซีนที่มันทำให้เรารู้สึกแบบอาจจะฮิวกันมากขึ้นอะไรเงี้ยมากกว่าความน่ารักใสๆที่เคยผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะคือดูดีๆจากข้างหลังผมว่าเขาหน้าแอบเหมือนกันพอมารับบทคู่กันแล้วว่าเคมีเขาเหมาะสมกันมากแบบมากๆบุ๊กเป็นคนที่ตาหวานส่วนแบบตัวฟอนต์เขามีความตาจะแอบดุนิดนึงแล้วพอมาอยู่ด้วยกันมันเหมาะสมคู่นี้คือเหมาะสมแบบมากพรหมลิขิตมันคือความรักของคนหนึ่งที่เขามีให้กับคนหนึ่งที่มันเป็นจิตวิญญาณที่มันไปอยู่เหนือกว่าร่างกายแล้วเพราะฉะนั้นที่อยากให้มันมองตรงนี้และก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปให้ได้เพราะว่าบทต่อไปมันจะเป็นความรักที่มันลึกซึ้งและมันลึกซึ้งจริงๆบุ๊กใช้คำว่านี่ดีกว่าประสบการณ์มากขึ้นแล้วกันครับบทเรียนความผิดหวังน่าจะรับมือกับความกดดันได้มากขึ้นบางซีนบุ๊กก็มีเล่นไม่ได้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหมครับบุ๊กก็ต้องไปเคลียร์อารมณ์ตรงนั้นให้ไวแล้วเพื่อที่จะกระโจนเข้าไปใหม่อะไรเงี้ยก็โตขึ้นครับด้วยประสบการณ์ที่มันมากขึ้นเราก็ได้บทที่มันท้าทายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนเข้าใหม่ๆก็จะได้เล่นอะไรที่มันแบบใกล้ๆตัวแต่เรื่องนี้มันทุกคนมันได้เล่นอะไรที่มันค่อนข้างไกลตัวมากๆมันก็เลยจะมีความยากต้องทำกันบ้านใช้ความเข้าใจเยอะก็น่าจะเป็นเรื่องของบทบาทที่ผมรู้สึกว่าที่เราได้เนี่ยมันชาเลนจ์มากขึ้นแล้วกันผมเพิ่งได้ค้นพบชีวิตใหม่ถึงจะได้เจอคุณนะกูจะหาคำตอบให้มึงเองว่าแม่งเข้ามาทำดีกับมึงเพราะอะไรในเรื่องนี้บุญรับบทเป็นหมื่นไม้ครับผมหมื่นไม้นะครับผมเขาจะเป็นเจ้าของสำนักข่าวหนึ่งนิสัยของตัวหมื่นไม้ครับผมเขาจะมีความอยากรู้อยากเห็นเยอะเพราะมีอาชีพเป็นนักข่าวเนาะจะมีความเฮฮาเรียกได้ว่าน่าจะเป็นคนที่สร้างสีสันให้กับตัวเรื่องนี้ใช่ครับผมแล้วก็จะเป็นคนที่ตามหาความลับที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เป็นไงบ้างมึงโอเคกูได้หัวข้อข่าวใหม่นะน้ำดาแบบดาเสร็จแล้วกูส่งไหมตัวหมื่นไม้ครับผมก็จะเป็นเพื่อนกับบทเพลงนั่นเองแต่จริงเขาจะมีศักดิ์เป็นหัวหน้าเลยดีกว่าก็บทเพลงเนี่ยจะมาเป็นนักข่าวในช่องของตัวหมื่นไม้ด้วยหมื่นไม้เป็นเพื่อนสนิทบทเพลงครับตั้งแต่บทเพลงความจำเสื่อมครับแล้วก็เป็นเพื่อนมาตั้งแต่มหาลัยก็คือหมื่นไม้เนี่ยก็คือทำงานเป็นนักข่าวเหมือนบทเพลงครับผมจริงๆสนิทกันตั้งแต่มหาลัยครับผมแล้วก็ไปทำงานที่เดียวกันด้วยแพชชั่นแต่อาจจะคนละแพชชั่นกันบทเพลงเขาก็มีปมของเขาในอดีตที่เขาอยากจะคลายมันเลยไปเป็นนักข่าวส่วนหมื่นไม้เขาก็มีความอยากเป็นนักข่าวในความอยากของเขาไม่เหมือนกันหมื่นไม้เป็นคนรักเพื่อนครับใช่แต่ว่ารักแบบไหนเดี๋ยวไปดูในซีรีส์ครับหมื่นไมล์จะเป็นนักข่าวค่ะที่เข้ามายุ่งกับเราเพราะคิดว่าพี่ชายเราไปหลอกเพื่อนสนิทของเขา
จริงๆบุญว่าความยากของคาแรคเตอร์นี้ตัวนิสัยไม่ได้ยากครับผมแต่ที่ยากคือน่าจะเป็นคำพูดตัวหมื่นไม้เขาจะเป็นนักข่าวด้วยเนาะเวลาเขารายงานข่าวอย่างเงี้ยมันจะมีศัพท์ที่เฉพาะเช่นแบบหน่วยสืบสวนอาชญาวิทยาอะไรเงี้ยหรือหน่วยสืบสวนอาชญาวิทยาอะไรเงี้ยใช่ผมคือพูดผิดไม่ได้เลยใช่แล้วก็มันจะมีเป็นภาษาอังกฤษด้วยจะต้องมีบุคลิกเหมือนเป็นนักข่าวซึ่งบุญได้เปรียบนิดนึงตรงที่บุญเรียนนิเทศมาแล้วเราได้มีการเรียนเกี่ยวกับแบบการรายงานข่าวมาด้วยจริงๆกูไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำกูแค่ช่วยสืบหาอีกทางเผื่อเจอคนที่เป็นคนร้ายตัวจริงที่ไม่เคยทำและได้ทำในเรื่องนี้ก็คือการรายงานข่าวเนี่ยครับผมตอนเรียนจำได้ว่าแค่อ่านแบบหน้าชั้นให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันคืออ่านต่อหน้ากล้องใช่ครับผมซึ่งเอาจริงมันกดดันพอสมควรเพราะไดอะล็อกบุญยาวประมาณ10 กว่าบรรทัดแล้วต้องจำทุกคำให้มันเป๊ะๆหมดอะไรเงี้ยซึ่งมันยากพอสมควรเลยฮะเวิร์กช็อปเพิ่มก็คือเรื่องรายงานข่าวเนี่ยครับผมใช่เรื่องการควบกล้ำหรือแบบรอเรือให้ชัดอะไรอย่างเงี้ยก็ยากพอสมควรที่ต้องฝึกเพิ่มเพราะบุญจะเป็นคนพูดรอเรือไม่ค่อยชัดกระดกลิ้นไม่ค่อยได้กระดกลิ้นไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยพอเราได้อ่านบทดูเรารู้สึกว่าบทมันท้าทายดีแล้วเราอยากลองเล่นคาแรคเตอร์ใหม่ๆที่มันแบบเนื้อเรื่องมันเครียดมากกว่าที่เราเคยเล่นมาอะไรเงี้ยเพราะปกติบุญจะเล่นเกี่ยวกับมหาลัยอะไรเงี้ยแต่พอมีเรื่องนี้ที่ได้แบบรับบทเป็นนักข่าวมันน่าสนใจดีก็เลยรับเล่นครับผมไม่รู้นะคือบุ๊กรู้สึกสบายตัวกับพี่บุญตั้งแต่เราไปแฟนมีที่อิตาลีด้วยกันแล้วครับบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กไปกับพี่บุญเปรมใช่ป่ะบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กสบายใจกับ2คนนี้มากๆอะไรเงี้ยซึ่งพอพี่บุญมาเล่นซีรีส์ด้วยกันบุ๊กก็รู้สึกว่าบุ๊กชอบแกล้งพี่บุญมากอะไรเงี้ยแต่ก็จะแกล้งแบบพอเหมาะอะไรเหมือนพี่เอิร์ธอะไรเงี้ยที่หนูโดนตีมาแหละว่าซนของโอ้โหอันนี้ไม่น่าซนแล้วล่ะ พี่บุญเป็นคนที่ energy เยอะมากๆเป็นคน extrovert ที่ introvert ด้วยเหยื่อ2 รายที่ถูกพบในกระเป๋าเดินทางคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องค่ะแปลว่าคุณรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าฆาตกรเป็นใครเรื่องนี้รับบทเป็นสารวัตรดาวค่ะสารวัตรดาวมีความเป็นแบบผู้นำอะแล้วก็มีความแบบเป็นคนเก่งเป็นคนที่เป็นผู้นำแล้วก็ลูกน้องก็คือแบบจะมั่นใจในตัวเรามากเพราะว่าเราจะเป็นคนแบบดีเทลเก็บทุกรายละเอียดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนมั่นใจในตัวเองสารวัตรดาวในเรื่องก็จะเป็นสารวัตรสาวสุดสวยที่เป็นตำรวจที่เก่งเป็นตำรวจน้ำดีแล้วก็เป็นคนที่จะมาแบบว่าคือคดีของที่สารวัตรดาวได้รับหมายเนี่ยมันเป็นคดีฆาตกรรมที่มีความเชื่อมโยงกับตัวบทเพลงสารวัตรดาวก็เลยต้องมาลงมาดูคดีนี้ด้วยครับผมครับสารวัตรดาวเขาก็เป็นตำรวจที่ดูแลพื้นที่นั้นครับผมแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับแทนคุณด้วยครับใช่ซึ่งพอเราไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้เขาก็เลยต้องเข้ามาจัดการ And action เหยื่อที่2 รายที่ถูกคนพบในกระเป๋าเราพบความเชื่อมโยงว่ามันเป็นการกระทำของฆาตกรตอนแรกดีใจเลยนะแบบได้เล่นเป็นตำรวจเพราะว่ามันแบบเป็นบทที่เราใฝ่ฝันมากอยากเป็นตำรวจอะไรเงี้ยอย่างแบบจับปืนอยากแบบเนี้ยเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความยากก็คือด้วยแบบคาแรคเตอร์บุคลิกที่ต้องแบบเป็นตำรวจที่มีความเก่งน่าเชื่อถือ1เลยคือเรื่องจับปืนก่อนที่จะถ่ายก็เลยไปเรียนแบบวิธีจับปืนแบบวิธียิงปืนหรือวิธีแบบไปดูแบบบุคลิกของตำรวจที่น่าเชื่อถืออะไรแบบเนี้ยพวกคาแรคเตอร์ค่ะที่ยากบทยากมากเพราะว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่เล่าจากปัจจุบันแล้วก็ย้อนอดีตอะไรเงี้ยคือมันเริ่มมาที่ปัจจุบันเลยซึ่งแบบมันก็ค่อยย้อนเรื่องราวไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบมันจะแฟลชแบ็กเยอะซึ่งแบบตอนเราอ่านบทเราก็เข้าใจแบบนี้แต่พอไปอ่านรวมกันอะไรเงี้ยเฮ้ยสิ่งที่เราเข้าใจมันผิดหมดเลยแบบเพราะว่าจริงๆแบบตัวละครทุกตัวมีปมมีแบ็กกราวด์ที่แบบแน่นเยอะมันแบบมันหลายเรื่องราวมากอะไรเงี้ยจนเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้วก็เลยต้องแบบโทรหาทีมงานบอกว่าพี่แบบเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบจริงๆแล้วตัวนี้แบบเจออะไรมาแล้วบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมาทำกันบ้านใหม่เพราะว่าโหมันเยอะมากเราไม่ใช่แค่ตัวสารวัตรดาวนะทุกตัวคือจริงๆหมุนรู้จักกับแจนมานิสัยเขาจะแบบเฮฮาแบบเฮฮามากแต่พอเขารับบทเนี่ยเขาต้องรับบทเป็นตำรวจเนาะเขาจะมีความเคร่งเครียดนิดนึงแล้วก็ตัวไดอะล็อกเขาเยอะแบบเยอะมากๆหมุนจำได้ตอนเข้าซีนเขาทำกันบ้านมาดีมากคือไดอะล็อกยาวแต่พูดได้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เก่งเป็นคนที่เก่งคนหนึ่ง วันนี้เราจึงเชิญสื่อทุกคนมาเพื่อขอความร่วมมือให้ช่วยสื่อข่าวอย่างจำเป็นเท่านั้น เท่เลยปกติจะเห็นเขาแบบว่าเต้นใช่ไหมพอมาเห็นเขาเล่นเป็นตำรวจนี่ก็ดูแบบดูเท่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่เจเป็นคนสวยที่เท่มากๆหนูรู้สึกว่า คือโอ้เท่พี่เท่เลยแต่พี่สวยอะไรอย่างเงี้ย และถ้าจับฆาตกรไม่ได้ ชาวบ้านอันตรายกว่าเดิมคุณสื่อจะรับผิดชอบไหวไหมคะ คือแจนเป็นคนที่การแสดงเก่งมากๆเลยครับบุ๊กเล่นกับแจนแล้วแบบโหบางทีซีนอารมณ์แบบแจนไม่ต้องบิวเลยครับแจนสามารถกระโดดเขาเรียกกระโจนเข้าไปเลยแล้วก็แบบเป็นสารวัตรดาวเต็มตัวได้เลยครับซึ่งแบบเก่งมากอะไรเงี้ย กูมีอะไรให้เขาหลอกใช้วะ แล้วตอนนี้มีแค่เขาคนเดียวด้วยซ้ำที่คอยปกป้องกู แล้วก็ช่วยกูตามหาเรื่องความทรงจำพี่รู้ดีว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่ รับบทเป็นคุณหมอเจนารีค่ะ เจนารีเป็นคุณหมอจิตแพทย์ค่ะ เราเป็นน้องสาวของพี่แทนคุณค่ะ ก็จะได้เจอกับบทเพลงที่พี่ชายพามาให้เราช่วยดูแลเคสนี้ว่าแบบจะสามารถช่วยได้ไหมกับความทรงจำของบทเพลงที่หายไป ก็จะเป็นคาแรคเตอร์คนหลายบุคลิกที่ขึ้นอยู่กับว่าคุณหมออยู่กับใครค่ะอยู่กับพี่ชายแทนคุณก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอีกคนนึงเป็นกับบทเพลงก็เป็นอีกบุคลิกหนึ่งอยู่กับหมื่นไม้ก็เป็นอีกบุคลิกหนึ่งเขาก็เป็นหมอที่ดูแลเรื่องบำบัดเรื่องจิตอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เข้ามาช่วยเราสืบหาคดีต่างๆแล้วก็มาช่วยเราตามหาความจริงหลายๆอย่างเรื่องนี้ค่อนข้างซีเรียสเลยค่ะตอนแรกหนูอ่านบทหนูรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่พอไปกองจริงๆค่อนข้างจะหนักหนูกลัวหนูอาจจะดูเด็กไปแล้วคนไม่ค่อยเชื่อว่าแบบนี่เป็นคุณหมอที่รักษาคนนะเป็นคุณหมอจิตแพทย์นะทางตอนเวิร์กช็อปค่ะได้คุยกับคุณหมอโดยตรงแล้วก็ได้ลองฟังคำพูดการอธิบายของคุณหมอแล้วก็เราก็เลยแบบลองจับดีเทลเล็กๆน้อยๆไปใช้ในซีรีส์สวิตช์หลายบุคลิกไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าพอวางอินเนอร์ให้กับแต่ละคนแล้วว่าแบบอยู่อันนี้เราเป็นน้องสาวนะอยู่นี่เราเป็นคุณหมอนะอยู่นี่เราแบบคุณเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่น้องพลอยก็เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกที่ได้ร่วมงานครับน้องก็น่ารักอะไรครับใช่ก็น้องจะชวนแบบทำคอนเทนต์ถ่ายรูปให้ตลอดอะไรเงี้ยครับใช่มีคอนเทนต์ลงส่วนมีรูปให้แฟนๆได้ดูส่วนหนึ่งก็เพราะน้องจะเป็นคนทำเลยครับใช่ซึ่งน้องในบทบาทเจนก็รู้สึกว่าน้องเล่นได้ดีแล้วก็เพราะว่ารู้สึกว่าพอเป็นหมอไดอะล็อกมันค่อนข้างฟิกแล้วแบบบทมันยาวมากน้องก็พูดผมเนี่ยจำได้ไงวะอะไรเงี้ยก็เก่งครับเก่งมากๆคือพลอยพัดมีความน่ารักสดใสของเขาอะไรเงี้ยคือพลอยพัดให้นึกนะคือถ้าสมมติทุกคนในกองเนี้ยอ่อมแก่ คือทุกคนวัยเดียวกันใช่ปะก็จะอายุใกล้เลข3แล้วทุกคนก็จะมีความอ่อมแก่อยู่แต่พลอยพัดจริงๆพลอยพัดเป็นพี่บุ้งนะแต่พลอยพัดเขาจะเป็นคนที่ energy แบบเยอะคอยเอนเตอร์เทนคนอื่นอะไรเงี้ยหรือแบบเขาจะแบบเห็นว่าเนี่ยเริ่มอ่อมแล้วเขาก็พี่บุ๊กมาเร็วมาถ่ายคอนเทนต์ TikTok กันอะไรเงี้ยแบบสนุกอะไรเงี้ยเรียกว่าเป็นน้องสาวคนเล็กในกองเลยใช่เพราะน้องจะเรียกบุญฟอสบุ๊กว่าแบบเป็นพี่ชายอะไรเงี้ยเรา3คนก็จะเป็นพี่ชายคอยให้คำปรึกษาน้องอะไรเงี้ยน้องน่ารักมากแล้วชอบแบบเขาเลิกกองเร็วเขาจะไม่ยอมกลับจะคอยถ่ายรูปให้อะไรเงี้ยคอยแบบทำคอนเทนต์ให้น่ารักเป็นพลอยพัดเป็นคนที่แบบน่ารักมากพี่เกดก็เป็นแม่ครับเป็นคีตการครับเป็นแม่ของบทเพลงครับเป็นคนที่เราเห็นในจอมานานมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เกดครับแล้วก็พี่เกดก็เก่งมากๆแล้วก็มีคุณยายด้วยคุณยายแม่ปูก็เป็นยายของบทเพลงครับผมแม่ปูก็น่ารักมากแม่ปูก็คอยช่วยบุ๊กตลอดอะไรเงี้ยใช่แบบบุ๊กโหรู้สึกว่าเหมือนแกเป็นยายจริงๆอะไรเงี้ยครับแม่เป็นคนใจดีครับเป็นคนที่รักบทเพลงมากๆส่วนยายเนี่ยเขาจะมีความฟีลแบบที่เขาพูดกันไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะคนเกิดปีชวดด้วยกันหนูกับหนูจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เสือกับเสือจะอยู่ด้วยกันไม่ได้จะแบบคอมเมนต์กันอะไรเงี้ยจะเป็นฟิลนั้นแต่ว่าถามว่าเรารู้สึกว่าเขารักไหมรักนะสมมุติบุ๊กเดินผ่านไปหยิบน้ำเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมาหยิบน้ำกินอีกแล้ววันหลังก็เอาน้ำไปกินบนห้องอะไรฟิลเนี้ย
จะเป็นคุณยายแบบประมาณนั้นครับ ใช่ไหมคือรักที่เราไม่ใช่ไหมคือคนที่ตามหา